สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่อง Lady ทุ่งกระบือบานทางช่อง 7 HD เป็นเรื่องราวความสนุกระหว่างนายอำเภอหนุ่มกับสาวผู้มีใจรักควายไปชีวิตจิตใจละครน้ำดีที่จะมาปลุกจิตสำนึกรักบ้านเกิดพร้อมเปิดศึกคู่ปรับคู่ใหม่ระหว่างนายอำเภอจอมทัพและพลอยไอ้แสบแห่งทุ่งกระบือบานละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้กำกับการแสดงโดยวีรภาพสุภาพไพบูลย์ผลงานจากค่ายมากกว่าฝันความพระเอกหน้าหวานบอมพงศกรประกบคู่กับนางเอกสาวดาวรุ่งจีนเชอตินารารวมด้วยโต๊ดอัครรัตน์จาดาอินโตเร่สาอาริสาลูกน้ำพาเมล่าพอลเดอร์บอสแวสโซวิกเตอร์ปวันพัฒน์ป่านปริศราเอกโอรีทิพย์น้ำทิพย์และเตอร์ปริยะเลดี้ทุ่งกระบือบานจุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อคุณหญิงพิงค์เพอร์ศิลาพงศ์นักธุรกิจหญิงเก่งเจ้าของเครือศิลาพงศ์รู้ข่าวว่าจอมทัพลูกชายหัวแก้วหัวแหวนได้เป็นนายอำเภอทั้งที่อายุยังไม่ถึง30ปีเรียกได้ว่าเป็นนายอำเภอที่หนุ่มที่สุดในประเทศแต่พิงค์เพิร์ไม่ได้ยินดีปรีดาด้วยเพราะเธอต้องการให้ลูกชายเข้ามาสืบทอดกิจการบริษัทที่มีมูลค่ามากกว่า10,000 ล้านตอนแรกเธอยอมปล่อยให้เขาไปเป็นปลัดอำเภอตามต้องการเพราะเชื่อว่าสักวันจอมทัพจะเบื่อชีวิตที่ต่างจังหวัดและกลับมาสู่ชีวิตศิวิไลในกรุงไปเองแต่นี้จอมทัพกลับมุ่งมั่นที่จะสอบจนได้เป็นนายอำเภอจอมทัพจะไม่ยอมให้แม่บงการชีวิตเขาเหมือนกับพ่อและจอมขวัญน้องสาวของเขาสองแม่ลูกทะเลาะกันอย่างรุนแรงจนในที่สุดพิงค์เพิร์ยื่นข้อเสนอกับจอมทัพว่าภายใน1 ปีจอมทัพทนแบกภาระหน้าที่ของนายอำเภอไม่ได้จอมทัพจะต้องกลับมาบริหารงานบริษัทและต้องแต่งงานกับนุชนาลูกสาวของตรีนุชรุ่นน้องที่สนิทของพิงค์เพิร์แต่สิ่งที่จอมทัพไม่รู้ก็คือพิงค์เพิร์ได้ใช้เส้นสายย้ายให้จอมทัพไปเป็นนายอำเภออยู่ที่ทุ่งกระบือบานซึ่งมีสิ่งที่จอมทัพกลัวมากที่สุดนั่นก็คือควายที่ทุ่งกระบือบานมีการจัดงานต้อนรับนายอำเภอคนใหม่มีสาวโสดอายุยังน้อยและอายุเหลือน้อยทั้งอำเภอต่างมาช่วยกันจัดงานแต่มีผู้หญิงคนเดียวที่ไม่ได้ตื่นเต้นไปด้วยเลยก็คือพลอยพิชยาหรือที่คนในทุ่งกระบือบานรู้จักกันในนามอิแสบสาวหน้าใสแต่ใจนักเลงไม่เคยเกรงกลัวใครโดยเฉพาะกับผู้ที่ไม่มีหัวใจรักควายพลอยมีพี่ชายชื่อว่าเพชรติดการพนันชอบทำตัวเกเรมีตอกแตกสกอยกับใจเป็นเมียของพี่ชายเพชรทำตัวไม่ดีจึงหาทางปลดหนี้แต่เรื่องราวดันผิดพลาดมีเหตุให้จอมทัพกับพลอยตื่นขึ้นมาและพบว่าพวกเขานอนอยู่บนเตียงเดียวกันบุญมากกับบุญหลอยพ่อแม่ของพลอยรีบหลุดไปเอาเรื่องกับจอมทัพสั่งให้เขารับผิดชอบพลอยด้วยการแต่งงานให้เร็วที่สุดซึ่งจอมทัพก็ตกปากรับคำอย่างง่ายดายพอเขานึกถึงสิ่งที่แม่ทำกับเขาถึงเวลาแล้วที่เขาจะเอาคืนบ้างทางด้านพลอยก็มาจัดการกับแก๊งของพี่ชายตัวแสบด้วยการขี่อีนวลควายคู่ใจไล่ขวิดเขาไปทั่วทุ่งนาหลังจากรู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นพลอยประกาศว่าจะไม่ยอมแต่งงานกับจอมทัพอย่างแน่นอนจนกระทั่งพลอยได้ข่าวจากกระทิงสัตวแพทย์หนุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาสัตว์ใหญ่เพื่อนสนิทของพลอยว่ามีข่าวว่าเฮียยงผู้มีอิทธิพลติดต่อเสนอขายที่ดินทุ่งกระบือบานให้กับบริษัทศิลาพงศ์ซึ่งเป็นของครอบครัวนายอำเภอจอมทัพพลอยจึงเข้าใจไปเองว่าการที่จอมทัพมาเป็นนายอำเภออยู่ที่นี่เพราะเขาจะมาหว่านล้อมให้ชาวบ้านขายที่ดินให้กับบริษัทครอบครัวตัวเองหรือเปล่าและไหนๆครอบครัวของเธอก็ไม่ยอมให้เรื่องของเธอกับจอมทัพผ่านไปง่ายๆพลอยจึงตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกับจอมทัพเพื่อให้ครอบครัวสบายใจจะได้ใช้ความเป็นภรรยาคอยสืบว่าจอมทัพมาที่นี่เพราะหวังจะเอาที่ดินของทุ่งกระบือบานไปให้กับบริษัทของครอบครัวตัวเองจริงหรือไม่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปศึกระหว่างสะใภ้บ้านทุ่งกับแม่ผัวจอมยุ่งสุดแสนไฮโซโดยมีลูกชายและฝูงควายเป็นเดิมพันติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง Lady ทุ่งกระบือบานทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD ออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 16 มกราคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามไว้กวางด้วยนะคะและสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่องกวาง KDS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามเราชมกันได้เลย